make decisions about things they don't understand. You have gone through medicine. You have gone through specialist training. But now, in a position of responsibility, you're saying, I'm too afraid to make this decision. I'm going to ask the family. That is not giving patients autonomy. That's actually shifting the burden of responsibility from the clinician to lay people who do not understand. โอเคอาจารย์ก็บอกว่าส่วนหนึ่งคือที่สำคัญเนี่ยการตัดสินใจมันจะต้องเป็นตัวคนไข้เองไม่ใช่ครอบครัวเป็นคนตัดสินใจเป็นที่พวกเราพยักหน้าเนี่ยเราคิดว่าครอบครัวหรือคนไข้ยังจะต้องการรักษานี้เพราะส่วนใหญ่เราไม่ได้บอกคนไข้ตรงจริงไหมเขากำลังจะตายในอีกไม่กี่อาทิตย์ฉันรักษาคุณตรงนี้คุณจะดีขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาใหม่แล้วก็ต้อง end up ด้วยอย่างนี้ส่วนใหญ่ที่เราพยักหน้าเราคิดว่าผู้ป่วยและครอบครัวจะเลือกอันเนี้ยเพราะส่วนใหญ่คุณคิดว่านี่เป็นความเห็นของครอบครัวหรือของคนไข้ครอบครัวใช่ไหมเราเคยคุยกับคนไข้ตรงจริงไหมคุณอยู่ในภาวะนี้แล้วรักษาไม่ได้อีกไม่กี่อาทิตย์คุณจะเสียชีวิตการรักษาจะช่วยให้คุณดีขึ้นชั่วคราวอีกประเดี๋ยวมันก็จะกลับมาใหม่และในที่สุดมันก็จะทำอะไรไม่ได้ไม่ทราบที่เรายังคิดว่าเขายังจะเลือกการรักษานี้เพราะส่วนใหญ่เป็นความเห็นของครอบครัวเป็นความต้องการของครอบครัวใช่ไหมหรือคุณคิดว่าถ้าคุยกับคนไข้ก็ยังจะเอาฮะค่ะอาจารย์คะคือบางทีคนไข้เขาก็รอนะคะอาจารย์เคยมีคนไข้ที่เป็น CA คอแรงจิโอ CA แล้วก็ใส่เดรนไว้แล้วก็บอกเราถามเขาอะบอกว่าอยากจะกลับบ้านไหมเขาบอกไม่เขาจะอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะไม่มีทางรักษานะคะแล้วเขาก็อยู่แบบนิ่งๆของเขาได้นะคะแล้วก็จนกระทั่งเขาหอบมากนะคะแล้วเขาก็ถึงบอกว่าจะกลับแล้วเราถึงจัดการให้เขาได้คือคนไข้บางคนเราสามารถคุยกับเขาได้ค่ะแล้วเขาก็ยังไม่ยอมกลับค่ะมีอยู่ค่ะเพราะเราคุยกับเขาว่าคือเขายังขออยู่เพราะเขายังคิดว่าโรคของเขายังรักษาได้ถูกไหมใช่ค่ะแต่เราได้บอกเขาตรงจริงว่าโรคของคุณมารักษาอีกต่อไปไม่ได้แล้วเวลาคุณเหลือน้อยมากเราได้บอกกับเขาตรงจริงอย่างนี้ไหมคือจริงๆบอกตรงค่ะอาจารย์เพราะว่าคือเขาเนี่ยเข้าใจมาจากศรีนครินทร์ว่าของเขาเนี่ยผ่าครั้งนี้นะคะเดนเนี่ยนะคะเดนเนี่ยเพื่อที่จะมาผ่าอีกครั้งเขายังเข้าใจกันอย่างนั้นตลอดนะคะตอนนี้2 อาทิตย์แรกเราให้เวลาเขาแล้วหลังจากนั้นเราก็จะบอกเขาว่ามันไม่มีทางนะคะแล้วเขาก็ยอมรับแต่เขาก็ขออยู่ค่ะมีเหมือนกันค่ะอาจารย์อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคนไข้ส่วนใหญ่จะรับรู้ว่ารักษาไม่ได้แต่เขาไม่รู้นะว่าเวลาเขาเหลือเท่าไหร่หมอส่วนใหญ่จะไม่บอกว่าคุณอยู่อย่างมากอีกเดือนนึงนะเวลาของคุณมีอยู่แค่นี้แล้วจากประสบการณ์ของเราเนี่ยถ้าเราอินฟอร์มคนไข้อย่างตรงไปตรงมาโรคของคุณรักษาไม่ได้หมอดูสภาวะของคุณแล้วเวลาของคุณเหลือน้อยมากหมออาจจะต้องบอกว่าเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนถึงจุดตรงที่คุณต้องการอะไรคุณต้องคิดทบทวนส่วนใหญ่คนไข้เรากลับบ้านคือเราบอกตรงจริงเราบอกไม่หมดไงเราบอกว่าโรครักษาไม่ได้แต่เราไม่ได้บอกเขาว่าเวลาเขาเหลือน้อยนึกภาพออกไหมส่วนใหญ่เราจะไม่กล้าบอกเราจะมีความรู้สึกเดี๋ยวคนไข้จะแบบเสียใจญาติไม่ยอมให้เราบอกแต่อันนี้ประสบการณ์เราถ้าเมื่อไหร่เราบอกตรงจริงอย่างตรงจริงๆเลยนะว่าเวลาเขาเหลือน้อยคนไข้ส่วนใหญ่ขอกลับบ้าน ไม่ได้ทราบคนอื่นมีประสบการณ์ยังไงบ้างที่เคยเจอนะคะคือคนไข้เนี่ยตัดสินใจจะกลับบ้านแต่มักจะถูกญาติล้างไว้บอกว่าญาติบอกว่ารักษาแล้วคนไข้ก็จะเชื่อญาติคือเจอแบบนี้หลายเคสนะคะคือคุณหมอเนี่ยบอกตามตรงแล้วว่าโอเครักษาไม่ได้นะมีอยู่แค่อาจจะได้3 เดือนหรือ6 เดือนอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนเนี้ยมีภาวะแทรกซ้อนแบบนี้อย่างนี้คนไข้บอกว่าขอกลับบ้านไม่รักษาแต่ญาติก็จะบอกว่าเหมือนอย่างเงี้ยค่ะคือคนไข้ยังพูดได้ยังรู้เรื่องยังกินข้าวพอได้เขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะทำอะไรต่อได้ก็จะบอกพ่อว่าอยู่ต่ออีกหน่อยนึงให้หมอทำอะไรหน่อยคนไข้ก็เปลี่ยนใจค่ะแบบนี้ค่ะมันก็เลยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเหมือนที่อาจารย์เขาเรียกว่าต้องเชื่อการตัดสินใจของคนไข้ใช่ไหมคะแต่ใน culture ของไทยเราเนี่ย
คนไข้ก็เชื่อญาติอีกทีหนึ่งเราก็ต้องให้อยู่แบบนี้ค่ะอาจารย์ โอเค They divert to another issue. I mean, this doctor mentioned that she always has a patient who knows that the disease could not be treated, but they want to be in the hospital until they're nearly dying and then they go back home. And also, this nurse mentioned that what she come across always is that the patient said, the doctor tell the patient and the family that the disease could not be cured. He only just maybe had 2-3 months left, but now he has complication. The patient said he wants to go back home, but the family don't want to go back home, so the patient will change their mind and make decision according to the family. It's very difficult. Let's stick to this case for the moment. So really in this situation, it's about communication. In fact, when we look at the benefit and the risks or non-maleficence causing no harm, the best treatment option is not for resuscitation, not for further treatment of hypercalcemia, but to have an advanced care plan so you preempt what symptoms like pain, agitation, confusion, constipation that will happen as this patient develops worsening hypercalcemia the next time. But you will support them through this. You will give good palliative care, and it means that the patient can stay at home and be cared by the patient. If we look at ethical principles, this is how you would manage. We know that we work in situations where it's difficult. It's not as black and white as this. It's often grey. So sometimes we do make compromises. We might, as your nurse said, treat it one more time. But if you don't have the conversation, every time is going to be one more time. โอเคกลับมาที่เคสนี้นะคะเขาก็มีการสื่อสารพูดคุยกับคนไข้นะถึงเป้าหมายการรักษาไฮเปอร์แคลซีเมียถึงการดำเนินโรคอะไรต่างๆให้คนไข้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะแล้วก็การที่ไม่ treat hypercalcemia ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะไม่ได้รับการดูแลแต่เขาจะต้องได้รับ good palliative care นะเช่นการดูแลเรื่อง pain นะคะเรื่อง agitation confusion หรือในช่วงสุดท้ายนะซึ่งคนไข้อาจจะมีภาวะ severe constipation อะไรต่างๆเขาก็จะได้รับการจัดการอาการที่ดีที่สุดนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือให้เขาได้ตัดสินใจเพราะว่าเขาได้มองเห็นแล้วว่าการ treat อันเนี้ยมันอาจจะเป็นไม่ได้เป็นสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์นะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็จะกลับมาใหม่ภายในเวลาอันรวดเร็วนะเป็นตัวนี้ดีที่สุดก็คือให้คนไข้ตัดสินใจแล้วถ้าเขาเลือกที่จะอยู่บ้านเราก็ให้การดูแลที่บ้าน So when we are, it's obviously from the discussion, it's a really difficult, complex situation. We don't feel comfortable. We're not easy. You know, the family are telling us to do something that we know what is the right thing to do. How do we know we provide best care? And that is by using the principles of ethics. We need to understand, as in your case, that our responsibility is to the patient. If the patient is wanting to go home, we must facilitate that. We need to spend a lot of time and effort explaining to the family why the patient needs to be at home. Otherwise, the patient will die and go. They will regret that they didn't provide the last wishes for their husband, their son, their mother. So when we treat patients, we need to have a balance. And I want to talk about the balance in a minute. การตัดสินใจทางจริยธรรมในผู้ป่วยระยะท้ายเราต้องเข้าใจว่ามันไม่มีขาวดำมันไม่มีถูกมีผิดนะแล้วมันจะมีคอนเท็กซ์อะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะ I think before we continue to that I'm going to
discuss something about our Thai culture. Yes. I would say that most people they don't have much autonomy. Everything will be involved by the family, and I think for the Western culture, what important for them is autonomy and the control. When people lost control, they think that is very distress for them. But maybe in Thai culture, I don't know, is it different? หมอกำลังจะบอกว่าในประเพณีบ้านเราเนี่ยเราไม่ค่อยมี autonomy เห็นด้วยไหมเนาะครอบครัวจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเยอะบางครั้งการตัดสินใจโอเคเราอยากได้อย่างเงี้ยแต่เราสงสารครอบครัวเราอยากที่จะตามใจครอบครัวอีกอันหนึ่งคุณเจอบ่อยไหมคนไข้ที่เขา distress จากภาวะ loss of control ในการดูแลคนไข้ palliative ของคุณเจอบ่อยไหมที่เขาไม่สุขสบายจากการที่เขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้บ่อยไหม I asked them how often they come across a situation where the patient are distressed because they could not control the situation บ่อยไหมฮะไม่ค่อยบ่อยมากฮะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมการตัดสินใจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รอบด้านได้คุณว่าคุณเจอบ่อยไหมคือในส่วนตัวหมอมองว่าที่คนไข้เราโดยเฉพาะสูงอายุก็ยังไงก็ได้ให้ลูกหลานทำไปเขาไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาดิสเซสจากการที่เขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รอบข้างไม่ทราบเจอแบบนี้ไหมหมอเจอบ่อยยังไงก็ได้ให้ญาติตัดสินใจไปถึงเขาจะสูญเสียการที่จะควบคุมสถานการณ์เขาก็เหมือนกับว่าเขา accommodate กับมันได้ดีไม่ทราบเจออย่างนี้หรือว่าส่วนใหญ่เป็นแบบประเภท distress ถ้าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เธอช่วยให้ความเห็นหน่อยส่วนใหญ่ขออนุญาตนะครับอาจารย์ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ญาติคนไทยส่วนใหญ่เนื่องจากกลัวที่ญาติจะไม่ดูแลมันเป็นเหมือนวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเขาก็เลยแล้วแต่ญาติก็จะมีปัญหาก็อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีกตัญญูฉับพลันเนาะก็มีแบบนี้บ่อยนะครับบางทีแพลนไว้ดีๆปรากฏว่าคนดูแลนี่ไม่มี authority ที่จะตัดสินใจคุยกับคนที่ดูแลแล้วลูกที่อยู่ด้วยเนี่ยว่าเราจะเป็น palliative care ไม่ใส่ทิ้วไม่อะไรนะพอลูกกตัญญูมาจากกรุงเทพก็บอกโอ๊ยต้องเต็มที่ต้องใส่ทิ้วต้องอะไรแบบนี้คือทั้งที่เป็นเคสนี้เป็น ESRD นะครับเป็นแล้วไม่ล้างไตแล้วก็ดรอปลงเรื่อยๆเราแพนจะเป็นลักษณะ palliative care ไปแล้วแต่คราวนี้ญาติมาจากทางไกลก็พอคนไข้เหนื่อยเราก็ให้มอร์ฟีนให้อะไรทุกอย่างแพนจะให้คนไข้ end of life ปรากฏว่าลูกมาทางไกลมาก็มาคล้ายๆกับมีแอคชั่นส่วนใหญ่เมืองไทยนี่คือถ้าลูกคนไกลนี่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแลเขาอยากทำอะไรเพื่อแม่เยอะแต่ลูกที่อยู่ด้วยเนี่ยบางทีเขาเห็นมาตลอดแล้วเขาก็ไม่ค่อยเห็นสภาพคนไข้เป็นยังไงแล้วเขาก็จะยอมรับได้ครับอันนี้เป็นประสบการณ์ครับผม Yeah, I agree. But let's put aside, I think we are focusing just on autonomy. Put aside autonomy and control. Put it aside. Let's take the Thai culture. Family-centered. Family makes decision. My question to you is, who are you responsible for?เรากำลังคุยกันบอกประเพณีไทยเราเนี่ยเราไม่มีออโตโนมีเราไม่ค่อยคอนเซิร์นเกี่ยวกับเรื่อง loss ของออโตโนมีอะไรต่างๆเหล่านั้นนะอาจารย์กอริถามว่าในฐานะคุณเป็นทีมสุขภาพเนี่ยคุณมีความรับผิดชอบกับใครคุณต้องรับผิดชอบใคร When a patient comes to you, you are treating, whether as a nurse, whether as a doctor,You are treating that patient. Who are you responsible for? Patient? Yes? So if you do everything that the family asks, do you disregard the patient? Any culture, do you disregard the patient?
โอเคเรากำลังคุยกันถึงตรงนี้นะเขาบอกทุกประเพณีวัฒนธรรมเลยนะคนไข้เข้ามาหาเราใช่ไหมเรามีหน้าที่ต่อใครถ้าเราทำตามความต้องการของครอบครัวเนี่ยเราละเลยคนไข้หรือเปล่า So therefore, the best doctor, any culture, Asian culture, Thai culture, Western culture, the best doctor is someone who has good communication, who is able to explain and get the family to understand the suffering and burden the patient is going through. That is the challenge in ethics. That is what I'm talking about. Doesn't matter that the family dictate what the treatment is. It's how good you are as a facilitator, as an advocate for your patient. เพราะหน้าที่ของเราคือเราต้องตอบสนองคือคนไข้ต้องเป็นคนหลักที่เราจะต้องให้การดูแลนะคะไม่ว่าครอบครัวเขาจะมาบีบบังคับหรือเข้ามามีส่วนอิทธิพลยังไงก็แล้วแต่เป็นความเชี่ยวชาญความสามารถของเราที่เราจะต้องสื่อสารที่เราจะต้องต่อรองนะเพื่อให้การตัดสินใจของคนไข้ได้รับการมองเห็นเพราะเรามีหน้าที่ที่จะดูแลคนไข้คนนี้โอเคครอบครัวเราก็ต้องดูแลแต่คนไข้ต้องสำคัญกว่าครอบครัวอยู่แล้วนะอันนี้เป็นจุดที่อยากจะให้พวกเราคอนเซิร์นมากเลยนะเพราะใน Palliative เป็นแคร์เป็นเรื่องของ patient center care ถ้าเรามัวแต่กังวลความต้องการของครอบครัวมันจะทำให้เราละเลยความต้องการของคนไข้เราจะต้องกลับมามอง mindset ของเราใหม่นะคนไข้เราต้องสำคัญที่สุดนะคะ Where it is more black and white is if we try and get a balance between beneficence and non-maleficence. More benefit, less harm. But when it goes the other way, we are very wrong to provide wrong treatment, high harm treatment, no matter who asks, whether the patient asks, whether the family asks, because in our code of conduct as doctors and nurses, we must practice within this balance. ในฐานะที่เราเป็นบุคลากรทีมสุขภาพนะเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎบัตรที่ดีอันนี้คือจริยธรรมทางการแพทย์เพื่อเราจะต้องชั่งระหว่าง beneficent กับ non maleficent beneficent คือสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์กับคนไข้ non maleficent คือการทำอันตรายไม่เกิดประโยชน์การตัดสินใจทุกอย่างเราจะต้องชั่งอันนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการตัดสินใจที่เป็น non maleficent เราเห็นแล้วว่ามันไม่ก่อเกิดประโยชน์มันเป็นอันตรายไม่ได้เป็นผลดีกับคนไข้เลยเราไม่สามารถที่จะทำมันนั้นได้เพราะเราเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำสิ่งที่ดีให้กับคนไข้นะ The other principle I want to talk about is something called medical restraint. When patients come into hospitals, we have a lot of protocols and guidelines. We never stop, step back, and look at the whole picture. Work out whether this treatment is correct. There's good benefit, low risk. It's not futile. It's appropriate for our patients. And medical restraint means to stop, step back, and think what is in the best interest for my patient. อีกอันที่เขาอยากจะพูดถึงคือ medical restraint นะคือการยึดตรึงทางการแพทย์การยุติหมายความว่าหยุดคิดหรืออะไรตรงนั้นนะเวลาคนไข้เข้ามาหาเราส่วนใหญ่เราก็มักจะทำอะไรเป็นโปรโตคอลตามโปรโตคอลหรือการเรียนรู้ที่เราได้รับการสอนมานะแต่เขาแนะนำว่าในกรณีอย่างเงี้ยเราควรจะก่อนที่เราจะให้การรักษาหรืออะไรเราควรจะต้องหยุดคิดก่อนสิ่งที่กำลังจะทำมันเนี้ยมันควรทำหรือเปล่า The other aspect is we also have rights, professional rights. What does that mean? That we need to work within
the moral framework that we have grown up with, the Thai culture that we live, the society we live in. So we also cannot do things that are against our better judgment. Even if families beg us to do the wrong thing, we have the right to say, no, I can't do this. It is against my conscience. It is against my duty of care in providing the best care for the patient. อีกอันเราก็ต้องนั่นนะคะคอนเซิร์นคือสิทธิของพวกเรากันเองสิทธิของ professional นะเราต้องยอมรับว่าแนวคิดของเราสิ่งที่พวกเราถูกเลี้ยงดูมาโดยเฉพาะในสังคมไทยตาม culture เนี่ยเราก็อาจจะมีแนวคิดของตัวเรานะถ้าคนไข้หรือครอบครัวมาขอร้องให้เราทำในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันผิดกับความเชื่อนะของเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธSo if we disagree with something like euthanasia, families and patients cannot force us to perform something that is morally and ethically against ourselves. So we have the right to refuse to provide those interventions, but we never have the right to refuse basic care. So we still walk that journey with our patient. สมมติกรณีที่คนไข้หรือครอบครัวเข้ามาขอร้องเราเช่นยกตัวอย่างเขาขอให้เราช่วยทำยูทานาเซียคือฉีดยาหรืออะไรก็แล้วแต่ปิดชีวิตให้เขาเสียชีวิตไปนะแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ขัดกับความรู้สึกเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธว่าเราทำไม่ได้นะแต่เราสามารถจะปฏิเสธในสิ่งที่ในความเชื่อเราที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ good nursing care คือการดูแลที่ดีให้กับคนไข้และอยู่กับคนไข้ตลอดเวลาการเจ็บป่วยของเขา The other principle I want to talk about is medical futility. Medical futility is a principle that says there are certain treatments that do not provide for the best interest of the patient because they don't improve survival long enough or they don't improve the quality of life for our patient. อาจารย์ก็จะพูดถึงอีกหัวข้อหนึ่งคือ medical futility นะหรือภาษาไทยเขาเรียกว่าการรักษาที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์นะฮะเพียงการรักษาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถที่จะช่วย prolong life ไม่สามารถทำให้เขายืดชีวิตออกไปได้นานกว่าเดิมและไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นนะอันนี้เราถือว่าเป็นการรักษาที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ This includes prolonging the dying phase. We might do something because the family have said do it, provide this treatment, but all we are doing is prolonging this dying phase. That is called futile. มี condition อันนึงซึ่งครอบครัวก็อาจจะขอร้องเราคือเราเห็นแล้วว่าคนไข้กำลัง dying ยังไงเขาจะต้องตายนะแล้วครอบครัวมาขอร้องให้ยืดเวลาหรือทำอะไรให้มันโปรลองเวลาของคนไข้นะตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เราจะทำนะ And there is two types, as I said. One is quantitative, where the intervention does not improve the survival to a degree that is acceptable to the patient, and also qualitative futility, where we don't provide the quality in life. So sometimes by giving the IV antibiotics or IV fluids, we in fact don't improve the symptoms. We don't improve the quality of life. We might extend the time for 1 or 2 days, but the patient's quality of life is still bad. It's still symptomatic. So that is considered futile. มาดูเรื่องของการรักษาที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์มันจะมี2ชนิดนะอันที่1คือquantitative futility
ก็คือการรักษาที่เราจะให้ไปมันไม่สามารถเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นกว่าเดิมนะโอเคให้การรักษานี้ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เขาอยู่ได้ไปได้อีกหลายวันระยะเวลาอะไรต่างๆเหล่านั้นอันที่สองก็คือ qualitative fertility คือสิ่งที่เรากำลังจะรักษาถึงแม้มันอาจจะยืดเวลาคนไข้ไปได้อีกวันสองวันยกตัวอย่างการให้ IV fluid หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่มันไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นอันนี้เราก็ถือเป็นการรักษาที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ When we talk about quality of life, we mustn't determine the quality of life for our patient. It is about knowing what their goals, what their priorities, and how they think their quality of life is. And that's why forward planning, developing a rapport with our patient, advanced care planning gives us insights into what the patient thinks their quality of life is and what types of treatments they are willing to go through or not willing to go through. เราก็ต้องเข้าใจความว่า quality of life ของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะคนมองเห็นคุณค่าหรือความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้ามีการพูดคุยนะคะเพื่อให้เขาได้มีโอกาสคิดวางแผนเพราะแต่ละคนจะมีความต้องการต่างๆเหล่านี้ไม่เหมือนกันนะคะจะดีหรือไม่ดีคนไข้จะเป็นคนตัดสินใจ The other principle is one of non-abandonment. So when we say we will withhold, that means not start, or withdraw, stop an intervention, we never say we can't do anything. We never say we can't help. We don't abandon our patient. มาถึงจุดที่เราจะยุติเครื่องพยุงชีพนะยกตัวอย่างการถอดท่อนะการถอดท่อเนี่ยเราคงไม่ได้คุยกับคนไข้ว่าเราไม่มีอะไรจะทำให้อีกแล้วเราเลยต้องยุติหรือเอาอันนี้ออกนะหรือเราไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปนะแต่ที่เราจะต้องสื่อสารให้เขารู้ว่าเราจะดูแลเขาเราไม่ได้ทอดทิ้งเขานะคะ And we have to teach our families how else to care. Often they are asking you to give the fluids, to ventilate, to do something because they don't know how else to show their own suffering of losing their loved one. They don't know how else to care. So what they do is they fight for the patient to survive. What we need to do is teach them how else to care for the patient, how else to love the patient, how else we are going to be there with them during this very difficult journey. ถึงจุดนี้เนี่ยคนไข้เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรให้กับคนไข้ได้นะเพราะฉะนั้นเขามองว่าการที่ยังสู้ต่อหรือทำอะไรต่อนะเป็นสิ่งที่เขาจะทำให้คนไข้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องสอนครอบครัวให้เขารู้ว่าเขาสามารถที่จะดูแลคนไข้ยังไงให้เขาสุขสบายให้ตอบสนองกับความต้องการนะให้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด Let's go to case 3. This is a 76-year-old gentleman who, after a fall, had a traumatic subarachnoid hemorrhage. He developed seizure. He went into ICU and was intubated. Very important to know his other past medical history. He had vascular dementia. He was on dialysis for end-stage renal failure. He had congestive cardiac failure. He lived in a nursing home because his wife was frail as well and couldn't care for him. He had many children. He was previously walking around with a frame. He was on and off, confused and agitated at times in the nursing home. ซีนาริโอนี้เราเจอบ่อยไหมบ่อยไหมคะบ่อยนะผู้ป่วยนะ
ผู้สูงอายุ76 ปีเป็นผู้ชายนะคะก็มีประวัติหกล้มแล้วก็เกิด subarachnoid hemorrhage แล้วก็มาด้วยชักนะได้รับการใส่ท่อแล้วก็แอดมิดอยู่ใน ICU นะประวัติของเขานะประวัติอดีตเขามี vascular dementia นะเขามี end stage renal disease และทำ dialysis อยู่แล้วเขาก็มีภาวะ congestive heart failure สาหัสไหม เขาอยู่ใน nursing home เพราะเนื่องจากภรรยาเขาก็แก่มากไม่สามารถที่จะให้การดูแลได้นะตัวคนไข้เนี่ยเขาสามารถที่จะเดินได้โดยใช้ walking frame นะแล้วก็มีภาวะของสับสน agitate เป็นครั้งนะ On the 11th day, while he was ventilated, the family said, "Enough." Dad always said he didn't want to be like a vegetable. Enough, we want him extubated. And so they asked me to come and give my advice. And my advice was that this gentleman had a very long period of ongoing poor conscious state. He was not likely to improve. So his prognosis was poor. His cognitive improvement was unlikely to improve. So therefore, dialysis, antibiotics, nasogastric feeds and ventilation was only prolonging the dying phase and would be considered futile. I would recommend full comfort measures. นะคะคนไข้เขาก็ญาตินะก็มาขอคำปรึกษาหลังจากที่แอดมิดไป11 วันนะครอบครัวเขาก็ขอหมอว่าเขาจะยุติการรักษาเหล่านี้นะแต่เขาได้มาขอข้อปรึกษาว่าเขาถูกต้องไหมที่ทำอย่างนี้นะข้อแนะนำของอาจารย์เขานะจากการประเมินนะคนไข้คนนี้มี poor cognitive หมายว่าเขาการรับรู้ของเขาเสียหายและไม่มีทางที่จะดีขึ้นหรือ improve กว่านี้ได้อีกแล้วนะพยากรณ์โรคของเขาก็ไม่ดีนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเครื่องพยุงชีพทั้งหลายแหล่ที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นการ dialysis antibiotics NG feeding นะเป็นเพียง prolonged dying stage นะขณะนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการดูแลให้เขาสุขสบายก็หมายถึงก็คือต้องถอดถอนเครื่องพยุงชีพเหล่านั้นออก The neurosurgeon was very, very worried. He rang me up. He said, "What am I going to do? The family want me to stop the ventilation, stop the treatment. Isn't this euthanasia? What would happen? Can I be taken to the courts because I'm killing this person?" How many of you think stopping dialysis, nasogastric feeds, IV antibiotics, extubating, taking him off the ventilator, how many of you think this is euthanasia? โอเคนะคะneurosurgeon ก็ตกใจมากนะญาติเนี่ยหลังจากได้รับคำแนะนำมาพบ neurosurgeon ว่าต้องการ withdraw life support หมด neurosurgeon บอกเอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอันนี้มันเป็น euthanasia หรือเปล่าแล้วฉันจะถูกฟ้องร้องขึ้นศาลอะไรตรงนี้ไหมนะคุณจะให้ข้อแนะนำยังไงคิดยังไงโอ้โหเหมือนเคสของเราเปี้ยเลยเราเจอกับเคสอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันเต็มไปหมดคิดยังไงบ้างอันนี้เป็น euthanasia ไหมไม่มีใครกล้าตอบไม่มีคนสายหัวบอกนี่ไม่ใช่ยูทานาเซียเราทำอย่างนี้ไหมเราจะทำไหม I asked them if they are the surgeon are they going to withhold life support สมมติเราเป็นหมอนะที่ดูแลคนไข้คนนี้แล้วญาติมาขอร้องให้เรายุติเครื่องพยุงชีพเนี่ยทั้งหมดหยุด dialysis IV antibiotic ถอดท่อเราจะทำหรือไม่ Are you going to do that ใครจะทำยกมือขึ้นthis will do ใครไม่มั่นใจยกมือขึ้น not sure ที่เหลือไม่ตอบนะ ไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเอายังไง
ใครคิดว่าไม่ทำเด็ดขาดขัดกับความรู้สึกในใจยกมือขึ้นI ask who are not going to do that because it conflict in their moral So maybe I can explain. When a treatment is futile, what I mean by that in this situation is he is never going to actually come off the ventilator ever with better cognitive function. He's never going to survive and be independent. And the treatments that we are using, we are only continuing because we have those treatments. But it is not helping him. There is not going to be better quantity of life or quality of life. We are prolonging the dying phase. So the right treatment, there is no more benefit from this treatment. So the right treatment is to allow nature to take its course. That cannot be euthanasia, because euthanasia is a direct intention to kill a patient at the request of the patient. That is not what we're doing. We are stopping futile treatment. We are stopping inappropriate treatment. กรณีนี้เรารู้อยู่นะในฐานะที่เราเป็นนักวิชาชีพเรารู้ว่าคนไข้จะไม่มีทางดีขึ้นคนไข้คนนี้จะไม่มีทางมีการรับรู้ที่ดีขึ้นคนไข้คนนี้จะไม่มีทางถอดถอนเครื่องพยุงชีพและกลับบ้านได้นะในความรู้ทางวิชาชีพของเรานะเพราะฉะนั้นการที่เรายุติเครื่องพยุงชีพเหล่านั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำยูทานาเซียคือคุณจะต้องทำให้คนไข้ตายอย่างทันทีตรงไปตรงมาเช่นการฉีดยาแล้วทำให้คนไข้ตายสิ่งที่เราทำเป็นเพียงเขาเรียกว่า nature take its course ให้โรคมันดำเนินไปตามวิถีทางของมันนะต่อให้มีเครื่องพยุงชีพพวกนี้คนไข้ก็ยังต้องตายนะเพราะฉะนั้นเรายอมรับว่าโรคของมันเป็นอย่างนี้เราไม่ไปพยุงหรือไปยืดความตายแล้วปล่อยให้คนไข้เสียชีวิตตามธรรมชาติเพราะเรามองเห็นแล้วว่าคนไข้จะไม่มีทางดีขึ้น So in fact, we stopped the futile treatment. He was very comfortable even though we extubated him. He survived for 3 days surrounded by his family and then he died comfortably. โอเคนะคะเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งหมดไอ้เครื่องพยุงชีพที่เราใช้มันเป็นการรักษาที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์เพราะมันไม่ทำให้คนไข้ดีขึ้นไม่ได้ prolong survival ไม่ได้ทำให้ quality of life ของคนไข้ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเรายุติเครื่องพยุงชีพทั้งหมดนะแล้วก็คนไข้ก็สุขสบาย comfort คนไข้อยู่ได้อีก3 วันนะรายล้อมด้วยครอบครัวคนที่เขารักSo often we are worried about what families say and sorry I'd like to have more comments about this case it's very common เอางี้นะเคสอย่างนี้เราเจอบ่อยไหมฮะขอความเห็นหน่อยเป็นอะไรที่เราเจออยู่เรื่อยๆไหมคุณคิดยังไงกับตรงเนี้ยที่เราเคสที่เราคุยกันเรายุติเครื่องพยุงชีพอีก3 วันผู้ป่วยตายเรารู้สึกขัดกับความรู้สึกในใจเราไหมรู้สึกยังไงบ้างเคสที่คุณเจอที่โรงพยาบาลมีการถอดเครื่องพยุงชีพไหมส่วนใหญ่มีไหมโอเคฮะถ้างั้นกรณีอย่างนี้เห็นด้วยนะว่าไม่ใช่ยูทานาเซียเราไม่ได้ไปทำให้เขาตายเขาตายตามธรรมชาติของโรคเขานะการยุติเป็นเพียงเราไม่ต้องการไปยืดเวลาของเขาเพราะมันไม่ก่อเกิดประโยชน์มีใครอยากเอ็กซ์เพรสความรู้สึกไหมกับกรณีอย่างเนี้ยเราเจอในโรงพยาบาลเจอบ่อยเจอทุกวันมีใครอยากเสนอความเห็นหรือให้ข้อแนะนำอะไรไหมฮะค่ะอาจารย์คะในกรณีอย่างนี้นะคะเราก็จะแบบอธิบายให้ญาติเขาเข้าใจนะคะถ้าญาติเขาเข้าใจแล้วเนี่ย
ในความรู้สึกของตัวเองอ่ะไม่มีปัญหานะคะก็คือเราจะอาจจะใช้ลดเซตติ้งลงแล้วก็ถ้าคนไข้หอบแล้วก็ดิบ MO แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ในบางกรณีนะคะอาจารย์ญาติอยากให้ถอดนะคะแต่เรามองตาคนไข้หรือไปคุยกับคนไข้เนี่ยเขายังรู้ตัวเนี่ยอย่างมีคนไข้คนหนึ่งเป็นลิวคีเมียนะคะเป็น AML และลูกสาวบอกว่าถอดจะเอาพ่อกลับบ้านตัวเองก็เลยไปคุยกับพ่อเขาซึ่งพ่อเขายังฟูลคอนเชียสถามว่าอยากถอดไหมเขาปฏิเสธอันนั้นนะตัวเองก็บอกลูกเขาบอกว่าพ่อเขาไม่ยอมถอดเพราะฉะนั้นก็จะไม่ถอดนะคะและยังมีกรณีหนึ่งก็คือคนไข้เป็น CA แล้วก็เป็น CA esophagus แล้วมัน invade มาที่ airway แล้วก็ upper airway obstruct ในจุดที่ obstruct นี่เจาะคอก็ไม่ช่วยเพราะว่ามันต่ำนั้นภรรยาเขาคุยกับภรรยากับพ่อคนไข้นะคะภรรยาเขาบอกว่าเขาเห็นสามีเขาทรมานไม่ได้แล้วเขารู้สึกสงสารสามีมากนะคะตอนนั้นเขาออนเรสเ i เตอร์แล้วคนไข้ก็ไม่หอบนะคะเราก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นเราก็คุยกันเยอะถ้าอย่างนั้นก็คือวิธีที่จะไม่ให้สามีทรมานก็คือจะต้องให้สามีเขาหลับไปเลยแล้วก็ค่อยๆลดเซตติ้งลงนะคะภรรยาเขาเลือกอันนี้นะคะตอนนี้พ่อคนไข้ก็บอกว่าท่านภรรยาเขาเลือกอันนี้ก็ให้เอาอันนี้ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็คือคนไข้ไม่สามารถคุยกับเราได้แล้วตอนนั้นเพราะคนไข้ถูกน็อกไปนะคะแล้วออนเรสเ i เตอร์เราก็บอกน้องที่เป็นเจ้าของไข้ว่าคนญาติเขาขอแบบนี้หมอก็ให้ MO ไปแล้วค่อยลดเซตติ้งคนไข้ลงแล้วคนไข้ก็จบตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะแล้วก็ตัวเองก็ไปกราบขอขมาคนไข้แล้วก็จบคือพยายามจะแบบไม่มองว่าเนี่ยเราเป็นคนไปตัดสินเพราะญาติเขาจะเป็นคนเลือกเองนะคะคนไข้อยู่ในท่อใช่ไหมคะเสียชีวิตในท่อใช่ค่ะใช่ค่ะ The family at the time okay, just keep sedation and decrease the setting, but still put on ventilator until the patient died. So after the patient died, she asked for what to keep the. I think she might feel. She asked for forgiveness from the patient but after asked for forgiveness from the patient after the patient died. So what do you think? I think would you like to make comments? I think on the first case first, she mentioned that the family want to withdraw endotracheal tube, but the patient who is dying but still have good conscience said that he want to be in the tube. So what are your action? So it comes back to duty of care. Our duty of care is to the patient. Usually it's the patient saying no and the family saying do, and we listen. But this case, the patient is saying, I want intubation, ventilation. The family are saying don't. Our duty of care in both is to facilitate what the patient wants. But we need to step back and say, what is the right medical thing to do first? We first need to decide what is beneficence, what is non-maleficent, is it futile, is it not? If we think what the patient is asking is appropriate and not futile, we must provide that care. If we think what the patient is asking is inappropriate and futile, we need to explain to the patient. They might be fearful of dying. We need to sit down, we need to explain, we need to talk about using some mild calming sedative, some benzodiazepine to ease their comfort. So these are the steps in ethical decision making in that case. โอเคเอากรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะที่ว่าญาติขอให้ถอดท่อแต่คนไข้ซึ่งยังรู้สติดีบอกว่าไม่ต้องการถอดต้องการอยู่ในท่อนั้นนะกรณีอย่างนี้เราจะตัดสินใจยังไงนะอันที่หนึ่งเราเองต้องเป็นคนชั่งน้ำหนักก่อนว่าไอ้ท่ออันเนี้ยมันสร้างประโยชน์หรือมันมีผลเสียนะมันมี
เราต้องบาลานซ์น้ำหนักอันนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับคนไข้แน่นอนเราก็ต้อง provide สิ่งเหล่านั้นให้คนไข้แต่ถ้าเราชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการรักษาที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์คือผลเสียมากกว่าผลดีเราก็ต้อง inform ให้คนไข้ทราบว่าการรักษานี้จะไม่ช่วยเขายังไงเขาไม่มีทางจะดีขึ้นจากการรักษานี้และเราต้อง offer ให้เขาฟังด้วยว่าเราจะช่วยไม่ให้เขาทุกข์ทรมานเราจะจัดการอาการให้เขายังไงนะและให้คนไข้ตัดสินใจนะพี่ในส่วนตัวพี่มองอย่างนี้นะกรณีคนไข้ที่ยังจะเอาคือญาติไม่เอาเนี่ยเราไม่รู้ว่าทำไมญาติไม่เอานะอาจจะเห็นว่า suffering หรือเขาจะปลดภาระแต่กรณีที่คนไข้จะเอาเนี่ยคนไข้เขารู้ไหมว่าเขาเอาอันนี้แล้วเขาจะรอดชีวิตเขาจะกลับบ้านได้เขาจะดีกว่านี้หรือเขาไม่มีทางดีกว่านี้และยังไงก็แล้วแต่เขาต้องตายเราได้ให้ข้อมูลอันนี้กับเขาหรือเปล่าเพราะถ้าเราไม่ให้เนี่ยการตัดสินใจของเขามันไม่ได้ based on อะไรที่เขาจะตัดสินใจได้ดีเขาเพียงแต่ว่าใส่อย่างนี้มันก็ทำให้เขามีชีวิตอยู่ไปได้เรื่อยๆเขาก็ยังอยากมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเขารู้ว่ายังไงชีวิตของเขาอ่ะมันไม่มีทางรันต่อไปได้แล้วยังไงเขาก็ต้องตายพี่คิดว่าคนไข้จะตัดสินใจใหม่เพราะว่าการตัดสินใจมันต้องมีข้อมูลที่ตรงจริงแต่สำหรับเรามีความที่โอ้โหมันใจร้ายยังเลยไปคุยกับคนไข้ยังไงคุณก็ต้องตายคุณจะอยู่อีกไม่กี่วันถึงมีอันนี้อยู่คุณก็ต้องตายเรามีความมันเป็นความลำบากใจที่เราจะสื่อสารกับคนไข้แต่เราต้องยอมรับว่าคนไข้จะตัดสินใจไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้ข้อมูลที่ตรงจริงนะคะโอเค come to the second case เคสที่สองนะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะแก่แล้วดูลืมเลยเคสที่สองคือการที่ญาติยอมรับการที่แบบว่าไม่ถอดท่อแต่ซีเดตให้เขาหลับลดเซตติ้งนิดหน่อยแล้วให้คนไข้ตายไปเองอยู่ในเครื่องช่วยหายใจโอเคสอย่างนี้เราเจอเยอะมาก ICU เราเต็มไปด้วยเคสอย่างนี้เนาะso I come to the second case where the family want the doctor to continue endotracheal tube but only just keep sedation and let the patient die in ventilator so what is your comments I'm a little confused with the case. So the family want sedation and not to take the tube out. and just let the patient die by himself in the ventilator, but keep sedation. So once again, it comes back to what is the right thing to do. Now, you might think that reducing the ventilatory support is the right thing to do, then you should do that. If you think when you reduce the ventilatory support, they will become more dyspneic and breathless, and you need to use low doses of opioids, plus or minus sedative, then you do that. But if you do anything against your ethical, professional conduct, then that is wrong. So even though the family are asking you to do something, you can only do it if it's in the best interest of the patient and it's the right, appropriate treatment to do. Am I answering the question? And what is your opinion to continue ventilator? Well, if it's futile, you shouldn't. So sometimes you don't do it straight away. You take several days to explain to the family, to get them to understand, to say, and often the fear is someone is going to die immediately. That doesn't happen. Often patients still survive for hours or a day or two. So we then provide symptom control with opioids, with benzodiazepines, so that they're not suffering. So you take time. When I say we mustn't just do what family want, sometimes we continue an intervention while we are preparing the family. ในกรณีที่สองที่ญาติยังไม่ยอมรับการถอดท่อขอให้คงไว้แต่โอเคซีเดตลดเซตติ้งอะไรให้มอร์ฟีนให้คนไข้สบายอาจารย์แนะนำว่าเราอาจจะต้องขอเวลาให้ญาติทำใจแล้วก็ต่อรองไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเรามองเห็นแล้วว่าการรักษานี้มันไม่ก่อเกิดประโยชน์เราควรจะยุติแต่เราอาจจะต้องจำเป็นต่อรองให้เวลากับครอบครัวโอเค
how do you think we're going for time, Sivying? I'm worried that... Are you all very tired? อยากเบรกก่อนไหมคะ So I think I'm going to skip these cases and I'm just going to do 2 or 3 slides and then we finish. I think because the case discussion is not long, you can talk the rest in after break. And Really? We have a case discussion which is not long. Do you want me to keep going on after the break? Ask the audience. คืออย่างนี้นะคะช่วงเช้าเนี่ยเราจะเอติกอย่างเดียวเราจะมีเคสสตัดดี้1 อันหน้าตาแบบนี้เลยอ่ะคนแก่แล้วก็นอนใส่เครื่องช่วยหายใจไม่รู้เรื่องเลยก็คล้ายๆกันซึ่งก็แค่เราดิสคัสไปบางส่วนแล้วนะความที่เราพูดคุยกันเยอะนึกภาพออกไหมทำให้อาจารย์ยังมีสไลด์เหลือเยอะพอสมควรเราจะเบรกก่อนแล้วให้อาจารย์กลับมาสอนต่อแล้วเราต่อด้วยเคสดิสคัชชันซึ่งไม่ยาวอย่างนั้นดีไหมOkay, they're going to break and come back with all your slides. Oh, Don't okay. skip. Don't It's skip. very All good right. session. Okay. ถ้างั้นเราเบรก15 นาทีนะคะ